ต้นฉบับที่เร่งมาเกือบครึ่งเดือนมาส่งแล้วงั้นเหรอใช่แล้วเดินเรื่องการตรวจสอบ3 ขั้นได้แล้วใช่ไหมได้เลย ชุลีโครงการหนังสือเทพลั่วเหอเริ่มได้เลยเธอพิมพ์ต้นฉบับทั้งหมดลงกระดาษ A4 แล้วฉันจะบอกอีกทีเรื่องพิสูจน์อักษรครั้งที่1ครั้งที่2อะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะเซียวเนียวได้ต้นฉบับมาแล้วรีบเดินเรื่องตรวจสอบ3 ขั้นหนังสือเล่มนี้ของโจ้ชวนเป็นสิ่งตีพิมพ์ที่สำคัญที่สุดของหยวนเย่ยดังนั้น500,000 ตัวอักษรเนี่ยสุกร์หน้าต้องเข้าห้องพิสูจน์อักษรเข้าใจไหมโอเคเข้าใจแล้วค่ะ จูลีเท่าที่ฉันรู้มานะคนที่รับผิดชอบการตรวจสอบปกติคือบก.หนังสือเล่มนั้นงานนี้ถ้าให้พวกเขาแล้วตั้งแต่วันนี้หนังสือเล่มนี้จนถึงวันพร้อมขายเริ่มขายโฆษณายอดขายเป็นยังไงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอแล้วเนอะหัวหน้าบก.อุ๋ยสัญญาเนี่ยได้มาเพราะฉันไปนั่งรอหน้าบ้านอาจารย์เจ้าชวนทุกวันแม้ฉันจะเป็นเด็กใหม่ไม่มีประสบการณ์แต่ฉันตรวจสอบเบื้องต้นได้แล้วค่อยให้หัวหน้าทั้ง2ตรวจสอบอีกครั้งฉันรู้ชูลีหนังสือเล่มนั้นของโจ้ชวนเธอเซ็นสัญญามาได้ก็จริงพวกเราทุกคนรู้ดีเธอทำผลงานได้ถูกไหมแต่ว่านะฉันเองก็พิจารณามาอย่างรอบคอบแล้วถึงได้ตัดสินใจแบบนี้นะยังไงเธอก็เป็นเด็กใหม่เพิ่งมาอยู่หยวนเย่ยได้ไม่นานหนังสือที่สำคัญขนาดเนี่ยจะให้เธอรับผิดชอบทั้งหมดมันจะเป็นไปได้ยังไงนะจริงหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเธออยากจะฝึกไม่ต้องกลัวดูนี่นะฉันมีหัวหลี่ของอาจารย์เหนียนกำลังหาคนพิสูจน์อักษรพอดีอ่ะเธอฝึกกับเล่มนี้ไปก่อนก็แล้วกันแต่ฉันได้ยินมาว่าที่นี่มีกฎว่าใครเซ็นสัญญาคนนั้นก็คือบก.นะ แล้วทำไมฉันได้ยินมาว่าหนังสือของโจ้ชวนเล่มเนี่ยเซ็นกับสำนักพิมพ์ของเราไม่ได้เซ็นให้เธอเป็นการส่วนตัวใช่หรือเปล่าหัวหน้าบก.หวีเรื่องนี้ยกให้เหล่าเหมียวก็แล้วกันชูลีวัยรุ่นคนหนึ่งที่ยังไม่ทันหัดเดินทำไมถึงได้คิดที่จะวิ่งนะหนังสือเล่มเนี้ยมีคำถามอะไรก็มาถามฉันได้ เธอมาหาฉันก็เพราะเรื่องบก.หนังสือเทพลั่วเหอใช่ไหมฉันอยากพยายามดูอีกหน่อยฉันคิดว่าอาจารย์เจ้าชวนฉันอยากจะเตือนเธอ2 เรื่องนะเรื่องแรกเหล่าเหมียวคือหัวหน้าโดยตรงของเธอมีเรื่องอะไรเธอควรจะไปคุยกับเขาไม่ใช่ฉันเธอไม่ใช่เด็กๆแล้วนะน่าจะรู้ว่าในที่ทำงานไม่ควรข้ามหัวหน้าตัวเองถูกไหมแต่ว่าเหล่าเหมียวเขานั่นคือเรื่องที่2ที่ฉันจะพูดนะไม่ว่าเหล่าเหมียวจะมีท่าทียังไงกับเธอมีท่าทียังไงกับเสี่ยวเหนียวและไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรทำให้ท่าทีของเขาต่อพวกเธอต่างกันไม่ใช่เรื่องสำคัญถ้าเขาไม่ยอมรับในงานของเธออย่างนั้นสิ่งที่เธอควรทำก็คือหาวิธีให้เขายอมรับให้ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงให้เขาหาจุดตำหนิไม่ได้พลั้งมือกดสั่งไก่ทอดเกลือที่ไม่อร่อยที่สุดในจักรวาลมาท้องว่างหรือเปล่าอะไหนได้กินแล้วยังบ่นอะไรอีกอะงั้นเธอก็ไปกินสิหรืออยากให้ฉันป้อนไม่อยากกินเป็นอะไรไปอีกเนี่ยตอนนี้ฉันไม่อยากคุยนี่โกเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นฉันนั่งรออยู่หน้าบ้านเจ้าชวนทุกวันเหมือนหมาตัวหนึ่งไม่ง่ายเลยที่จะให้เขาเซ็นสัญญาแล้วอยู่ๆพวกเขาก็ให้คนอื่นมาดูแลแทนแล้วกีดกันฉันออกไปเฮ้ยบ้าหรือเปล่านั่นเป็นสัญญาที่ฉันเซ็นเลยนะ
โจ้ชวนไม่ได้เห็นเธอเป็นหมาหรอก นายไม่ใช่เจ้าชวนนายจะไปรู้ได้ยังไงอะ ถ้าโกรธมากก็ลาออกสิอย่างมากก็แค่สะบัดก้นแล้วจากไป คนที่ฉันโกรธคือเหล่าเหมียว ไม่ใช่สำนักพิมพ์หยวนเย่ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้หรอกนะอีกอย่างฉันสัญญาไว้กับโจ้ชวนว่าจะตั้งใจทำหนังสือเล่มนี้ ตั้งใจโฆษณาวาดรูปปกให้สวยๆเฮ้ยนายว่าตอนนี้เขาจะคิดว่าฉันเป็นคนหลอกลวงหรือเปล่าอะหึบ้านนายเลี้ยงหมาด้วยเหรอ เรื่องเล็กนิดเดียวบอกหนังสือเล่มนี้ถูกกำหนดไว้แล้วทำไมเธอไม่ต่อต้านล่ะปกติแล้วเธอดุจะตายทำไมครั้งนี้ถึงยอมเงียบยอมโดนเอาเปรียบอยู่แบบนี้ ฉันต่อต้านแล้ว แต่เราเหมียวเป็นรองบก.เป็นหัวหน้าโดยตรงของฉันเลยนะ สำนักพิมพ์หยวนเย่ไม่ถามโจ้ชวนแล้วตั้งบก.เอง ต่อไปคงไม่อยากร่วมงานด้วยแล้วล่ะ บอกโจ้ชวนแล้วได้อะไรอะยังไงเขาก็ไม่ช่วยฉันอยู่แล้วอะโจ้ชวนของฉันโจ้ชวนที่ฉันได้มาอย่างยากลำบากเขาต้องหัวเสียอีกแน่ๆเลยอะ อะไรคือโจ้ชวนของเธอเธอรู้ได้ไงว่าโจ้ชวนจะไม่เข้าข้างเธอ ถ้าเขาไม่เข้าข้างเธอเขาจะเซ็นสัญญาทำไม โง่หรือเปล่า ไม่สิจิ้งจอกหนุ่มฉันคิดออกแล้ว สิ่งที่นายพูดมันจะตรงข้ามกันหมดคงไม่ใช่ว่าตอนแรกยังพอมีหวังพอนายพูดมันกลายเป็นหมดหวังแล้วสิเนี่ยหน่อย เธอจะให้ฉันดูทำไม บอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าเรื่องนี้อยู่ในความรับผิดชอบของเสี่ยวเหนียว เธอดูโหหลีหรือยัง หนังสือเทพลั่วเหอฉันเป็นคนเซ็นสัญญาไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไม่ยอมปล่อยมือ ถ้าหากว่าคุณอ่านความคิดเห็นเบื้องต้นของฉันแล้ว รู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นตัวถ่วงพวกคุณ ฉันทำทั้งหนังสือเทพลั่วเหอกับหัวหลีไปพร้อมกันได้ ฉันจะพยายามทำทั้งสองอย่างให้ดีที่สุดเลย จริงเหรอ ขอฉันดูหน่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาจารย์โจ้ชวน ฉันมีเรื่องบางอย่างที่อยากให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ อีเหยาโทรมาหาผมบอกว่าเรื่องตรวจต้นฉบับหนังสือเทพลั่วเหอกับบก.ที่รับผิดชอบ พวกคุณแย่งกันให้วุ่น คือดูเหมือนข่าวของอาจารย์โจ้ชวนถูกต้องชัดเจนนะครับ ใช่ครับในสำนักพิมพ์เราปัญหาบก.ที่รับผิดชอบหนังสือเทพลั่วเหอนั้นมันมีความขัดแย้งอยู่จริงๆอะครับ ยังไงเหรอ คือว่าอย่างนี้นะครับ ผลงานหนังสือเทพลั่วเหอเนี่ยมันไม่ใช่วรรณกรรมแบบดั้งเดิม เป็นการทดลองครั้งใหม่ของสำนักพิมพ์หยวนเย่นะครับสำนักพิมพ์ก็ให้ความสำคัญมาก แน่นอนว่าสร้างความกดดันให้กับเราไม่น้อยเช่นกัน โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า ถ้าอยากให้หนังสือเล่มนี้ขายดี ต้องทำให้ดีตั้งแต่การตรวจขั้นต้นเลย จะต้องหาบก.ที่มีประสบการณ์เข้ามาดูแลในส่วนนี้ครับ อ๋อ คุณดูนะครับ ตอนนี้ผมมีบรรณาธิการอยู่2 คนด้วยกัน คนหนึ่งก็คือชูหลี คุณก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เธอเรียนจบจากสาขาการเงินไม่มีประสบการณ์เลยด้วยอ้ออีกคนก็คือเสี่ยวเหนียว ตู้เหนียวเหนียวครับ สวัสดีค่ะ อาจารย์โจ้ชวน เสี่ยวเหนียวเนี่ยเขาเรียนจบจากด้านนี้โดยตรง มีประสบการณ์พอประมาณเลยทีเดียว ผมคิดว่างานตรวจสอบเบื้องต้นก็ต้องยกให้เสี่ยวเหนียวเหมาะสมที่สุดแล้วแหละครับ ส่วนผมก็จะเป็นบก.ที่รับผิดชอบงานนี้ แต่พอผมพูดออกไปแบบนี้เนี่ยชูหลีก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจซะอย่างนั้น นั่นสิ ดังนั้นก็เลยอยากจะขอความคิดเห็นของคุณในเรื่องนี้ครับ หนังสือของคุณมันดีขนาดนี้ โครงการที่สำคัญแบบนี้เนี่ยจะมอบหมายให้กับชูหลีที่ไม่มีประสบการณ์ไปได้ยังไงจริงไหมครับ จะว่าไป ก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ ใช่ไหมล่ะครับ มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ อาจารย์โจ้ชวนฉันเป็นนักอ่านของคุณมาโดยตลอด บันทึกแห่งบูรพาของคุณฉันอ่านมามากกว่า3 รอบ ทุกครั้งที่อ่านรู้สึกว่าคุณสมกับที่มาจากครอบครัวนักวิชาการ ผู้อาวุโสโจ้มีผู้สืบทอดแล้ว
ครอบครัวนักวิชาการมีผู้สืบทอด อัจฉริยะอายุน้อย เหล่าเหมียว ครับ ผมผ่านบกมากหน้าหลายตาของสำนักพิมพ์ต่างๆ ผมคิดมาตลอดว่าสายงานนี้มีกฎที่ไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ใครเป็นคนเซ็นสัญญา คนนั้นคือบกใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งแต่การจัดตั้งโครงการถึงการตรวจสอบ การออกแบบหน้าปกจนถึงการเผยแพร่ในขั้นสุดท้าย ทั้งหมดอยู่ในความรับผิดชอบของบกคนนั้น บกหนังสือเทพลั่วเหอ ใช่คุณเหรอ ผมบอกเหรอว่าเป็นคุณเหรอ คืออาจารย์โจ้ชวน ผมเนี่ยรับหนังสือเล่มนี้เพราะมีความตั้งใจและจริงใจที่จะรับผิดชอบ ต่อผลงานเล่มนี้ของคุณ ยังไงเสียโครงการที่สำคัญแบบนี้ไม่สามารถจะมอบให้ชูหลี่ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ไม่นานแถมเป็นเด็กใหม่ประสบการณ์ก็น้อยอีกด้วย เด็กใหม่ ครับ เด็กใหม่ที่ได้สัญญาที่คุณเซ็นไม่สำเร็จ แล้วตอนนี้คุณก็ถีบหัวส่งเขา คงไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วก็เลิกพูดคำพูดอย่างครอบครัวนักวิชาการถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูก แต่เท่าบ้านผมมองว่าผมกับเขาไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกัน ผมโจ้ชวนไม่ใช่อัจฉริยะ เป็นแค่นักเขียนตามกระแสชั้นล่างนี่คือคำพูดของตาเท่านั่น อาจารย์เจ้าชวน ฉันพูดอะไรผิดไปใช่ไหมคะ ผมอธิบายความประสงค์ไปชัดเจนแล้ว ถ้าพวกคุณยังมีปัญหากันภายในอีก ผมจะไม่ยุ่ง แต่ว่าอย่าคิดแทนผมนะครับ บก.ที่รับผิดชอบต้องเป็นชูหลี่เท่านั้น ถ้าอีเหยาตัดสินไม่ได้ ผมใช้เบื้องบนมาตัดสินแทน ผมพูดจบแล้ว รองบก.เหมียวแล้วพบกัน เดี๋ยวจะอาจารย์โจ้ชวนคุณอ้าว เอ๊ะ ร่มล่ะ ฉันลืมค่ะ อาจารย์โจ้ชวนคะเดี๋ยวก่อน ทำอะไร คือว่าหนังสือเทพลั่วเหอ คุณให้ฉันเป็นบก.ที่รับผิดชอบได้ไหม ถ้าคุณให้โอกาสนี้กับ ผมไม่ ฉัน ต้องการบก.ผมบอกว่าไม่ต้องการ ก็ไม่คิดจะพยายามหน่อยเหรอ คือว่าอาจารย์โจ้ชวน ฉันรู้ว่าคุณมาที่นี่พูดอะไรกับเหล่าเหมียวไปบ้าง เขาโพสต์ข้อความแล้ว แต่ว่าคุณช่วยพิจารณาฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากเป็นบก.ที่รับผิดชอบหนังสือเทพลั่วเหอจริงๆ พิจารณาคุณน่ะ อืม แล้วคุณมีอะไรมาแลก ใช้เกรด A ล้วนในวิชาเอกการเงินระหว่างประเทศของฉัน ใช้ความตั้งใจและความทุ่มเทตลอด 20 กว่าปี ได้ ผมจะพิจารณาคุณ จริงเหรอคะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์โจ้ชวน ที่จริงฉันได้ตรวจสอบช่วงต้นไปนิดหน่อยแล้ว ฉันจะไปเอามาให้ดู คุณรอฉัน1 นาทีนะคะ แค่ 1 นาที อย่าเพิ่งไปไหนนะ ไปไหนแล้วล่ะ จิ้งจอกตัวแสบ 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 เป็นบ้าอะไรอีกเนี่ยมีข่าวดีหรือเปล่า ฉันได้หน้าที่บก.ที่รับผิดชอบคืนแล้ว โจ้ชวนเป็นคนเลือกฉันเองด้วยนะ ฉันบอกแล้ว โจ้ชวนต้องอยู่ข้างเธออยู่แล้ว เห็นไหมว่าเขาเป็นคนดี เธอต้องขอบคุณเขานะ
แบบคุกเข่าขอบคุณเลยอะ ไม่จำเป็นมั้ง เฮ้ยเจ้าลิงจ๋อไม่รู้บุญคุณคนเลย การตอบแทนอาจารย์เจ้าชวนที่ดีที่สุดก็คือทำให้หนังสือขายดี ขายจนโรงพิมพ์ปิดไปเลย ยังถือว่ามีจิตสำนึก แค่นี้เหรอ ไม่เลี้ยงข้าวเขาสักมื้อเหรอ ก็โทรหาคุณก็ไม่รับสายก็เลยไปถามเสี่ยวไปบอกว่าคุณอยู่นี่อะ เรื่องลบตัวสอนแสนตัวเลิกคิดเถอะในจำนวนตีพิมพ์ขั้นต่ำแบบดูถูกคนอื่นแบบเนี้ยยังใช้ผมลดจำนวนอักษรอีกเหรอฝันไปเถอะ อย่าเพิ่งโมโหสิคะ ในฐานะบก.ฉันแค่ให้คำแนะนำจะต้องลบตรงไหนลบยังไง คุณก็ยังเป็นคนตัดสินใจอยู่อะอืมอืม ไม่เลวนี่ ขอบคุณคำชมของอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำค่ะ แต่นี่มันเยอะจนน่าตกใจเกินไปหน่อยนะ อืม หน้านี้ถูกกาทิ้งทั้งหน้าเลยเหรอ อุ๊ย โอ้โห แรงทะลุกระดาษเลย มีบางที่แรงจนขาดเลยนะเนี่ย ผมไม่เคยเจอกากบาทสีแดงใหญ่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์แบบนี้ทำไมงานที่ผมเขียนมันแย่จนทำให้คุณโกรธมากใช่ไหม ไม่ใช่นะ เพราะเรื่องนี้ปรากฏออกมา2 ครั้ง ฉันก็เลยคิดว่าลบออกสักครั้งดีกว่านะ ไม่เข้าใจกฎการเขียนงานก็อย่าพูดจาซีซัวการวางแผนของผมทั้งหมดมันมีเหตุผล นอกจากกากบาทสีแดงผมยังวาดรูปคนหาวเอาไว้ตรงนี้ด้วย ต้องการสื่ออะไร งานเขียนของผมมันน่าเบื่อเลย อ๋อฉันนึกออกแล้ว ตอนที่ฉันอ่านบทเนี้ยร่างกายของฉันอ่อนล้ามากเหนื่อยสุดๆเลย งานเขียนผมทำให้คุณอ่านจนหลับเลยเหรอ เปล่านะ ฉันไม่ได้หลับ ถ้าเราไม่ตัดเนื้อหาบางส่วนออก หนังสือ2 เล่มนี้จะหนามาก หนังสือยิ่งหนาราคาก็จะถูกปรับให้สูงขึ้น ถึงตอนนั้นอาจจะกระทบกับกำลังซื้อของผู้อ่านนะคะ ผมไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลย พูดต่อสิ ถ้าเพิ่มขึ้นอีก 100,000 ตัว กระดาษ1 แผ่นหน้าหลังพิมพ์ได้ 500 ตัวแปลว่าต้องเพิ่มอีก 100 หน้า ต้องปรับราคาขึ้นอีกประมาณ 10 หยวน เราก็ต่างอยากให้หนังสือเล่มนี้ขายดี สรุปแล้วพอจะตัดตรงไหนได้บ้างไหมคะ สมกับที่เรียนด้านการเงินมา เรื่องเงินเนี่ยคิดไวใช่นะ ฉันจะประยุกต์ใช้สิ่งที่เรียนมาทำหนังสือเล่มนี้ให้ดีเลย ใช่แล้วเล่มพิสูจน์อักษรฉันส่งไปที่บ้านคุณแล้วนะคะ คุณแค่ทำสัญลักษณ์ในส่วนที่ต้องการลบก็โอเคแล้ แต่ใน ว ฐานะบกยังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ วันนี้ผมจะสอนคุณเอง ปรับตามใจผู้อ่านคือก้าวแรกสู่หลุมศพของนักเขียนจำไว้ คือเฮ้ยฉันเพิ่งได้รู้ตอนมาอยู่โลกของสำนักพิมพ์ การเป็นบก.ก็เหมือนครูประจำชั้น รับมือผู้ปกครองให้ความรู้กับลูกของพวกเขา เสี่ยงถูกตบหน้าทุกนาที โดยเฉพาะตอนเจอนักเขียนไร้เหตุผลคนนั้น ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย นักเขียนคนนั้นมาถึงโจ้ชวนเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันกอดหนังสือเล่มใหม่ของเขาอยู่ขดหลบตัวสั่นอยู่ที่มุมห้อง ตกดึกฉันรูปต้นฉบับหนาด้วยความรัก เพื่อปลอบประโลมต้นฉบับอ้วนๆนั่น เด็กน้อยไม่ต้องกลัวลดความอ้วนกัน เธอต้องขายดีแน่ ไร้เหตุผล ไม่ลบเด็ดขาด ฮัลโหลอาจารย์เจ้าชวนที่รัก คุณเห็นอีเมลที่ฉันส่งไปให้หรือยังคะ บทที่ฉันแนะนำให้คุณลบเนอะ ลบแล้ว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 เฮ้ยผมเขียนอีเมลความคิดเห็นของผมส่งไปให้คุณแล้ว
ขอบคุณค่ะอาจารย์เจ้าชวนที่รักคุณมีสายตาที่เฉียบแหลมฉลาดปราดเปรื่องมากเลยอุ๊ยฮัลโหลฮัลโหลฮะใช่ เธอเป็นอะไรตกอกตกใจหมด ทำไมจิ้งจอกตัวแสบถึงได้บล็อกฉันล่ะ